Good morning. Hello, Namaskaran Kap, and welcome everyone to another advanced special course. This is part of a series. This is part 4, and it's extra special today because today you don't just have one teacher, you have 2 teachers. The topic is New Age worldview, all right? That's different to the ones we've learned so far. In the first episode, there was the introduction to worldviews, and we talked a bit about Buddhism. Episode 2 was about Christianity. Episode 3 was atheism. But for episode 4, I needed an expert, and that's why I brought Aj.Andre, because she knows more about the topic than me. We made this together, and so she's going to be more than just a translator, okay? She is your trusted source of extra information. I hope you're all comfortable and ready to learn something. And let's get this started. สวัสดีค่ะอาจารย์เรย์ Can I say hello? Hi everyone. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ lesson 4 นะคะดังที่อาจารย์เรย์ได้พูดไปค่ะวันนี้ก็เป็น co-lecturer ด้วยค่ะเป็น co-lecturer ในหัวข้อ New Age นะคะspiritualism นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนกันว่า New Age นะคะ beliefs นะคะนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะโอเคค่ะ thank you ค่ะอาจารย์เรย์ Okay, so here's our title screen: Western worldviews for Dhamma propagators. So never forget, this information is not just for learning's sake. It's to eventually help Dhamma propagators, especially people from Thailand, understand more about how Westerners think, so you can help them better with Dhamma and learning meditation. And here's some information about me. I'm from New Zealand. I graduated from the Otago University as a physiotherapist, but I've worked as an English teacher in Thailand whenever I got the chance. And I've done more than that too. I've been editing documents and helping translate things, well, edit translations. I've been a monk and I've been on meditation retreats. And I've even taught meditation one time. Aj.Andre? ค่ะ Wow, amazing profile. Lovely. Well, if you thought that was amazing, look what we got next. Oh, thank you. You're flattering me. โอเคค่ะก็ของชัญญานะคะหรือ AKA นะคะคุณครูกระติกหรือ AJ กระติกนะคะหลายๆท่านก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะคะประวัติการศึกษาก็จบคณะอักษรศาสตร์จุฬาค่ะก็ไปเรียนทางด้านครุศาสตร์นะคะที่มหาวิทยาลัยลีดส์ประเทศอังกฤษค่ะประสบการณ์การทำงานนะคะเคยเป็น education counselor นะคะผู้ให้คำแนะนำทางด้านการศึกษาต่อต่างประเทศนะคะเป็น English tutor นะคะแล้วก็เป็นพิธีกรแล้วก็ผู้ประสานงานนะคะการปฏิบัติธรรมในโครงการพิเศษนะคะของที่นิวซีแลนด์นะคะ University of Otago เป็นของ The Peace Club of University of Otago ค่ะแล้วก็ยังเป็น Inner Peace Mentor ของสถาบัน MMI The Middle Way Meditation Institute ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะก็ยินดีมากๆที่ได้มาเป็น co-lecturer ของอาจารย์ออนเดรในวันนี้ค่ะค่ะอาจารย์ออนเดรค่ะ Thanks, Aj.Andre. All right, if you're just joining us, remember, this is episode 4, New Age. It's a totally new worldview. Let's learn something. New Age, basics. It's an open-minded worldview where people see everything in a spiritual way. Aj.Andre? ค่ะมุมมองของชาว New Age นะคะหรือว่า New Age beliefs ความเชื่อแบบยุคใหม่นะคะพื้นฐานของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีใจกว้างนะคะ open minded แปลว่าเป็นคนที่เปิดรับความคิดใหม่ๆนะคะแล้วก็มองเห็นทุกอย่างนะคะในทางจิตวิญญาณค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะตรงกันข้ามกับกลุ่มที่แล้วคือ Atheist นะคะที่เขาจะเชื่อในวิทยาศาสตร์และสิ่งที่มองเห็นและจับต้องได้เท่านั้น New Age เนี่ยจะเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของ spirit world
อย่างมากเลยนะคะแล้วมองทุกอย่างเนี่ยเป็นจิตวิญญาณทั้งหมดเลยค่ะ And as you can see from the illustrations, their goal is to obtain soul awakening and enlightenment through spiritual practices from various cultures. ค่ะแล้วเป้าหมายของ New Age นะคะ beliefs นะคะหรือผู้ที่เป็นชาว New Age เนี่ยเขาเชื่ออะไรนะคะเขาเชื่อว่าเป้าหมายเนี่ยคือการเกณฑ์คือการได้รับหรือเข้าถึง soul awakening คือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะรวมถึง enlightenment ก็คือการถ้าในทางพุทธ enlightenment แปลว่าการเข้าถึงธรรมนั่นเองนะคะเข้าถึงสัจธรรมความเป็นจริงนะคะผ่าน spiritual practices ผ่านการฝึกฝนปฏิบัตินะคะรูปแบบวิธีปฏิบัติต่างๆทางจิตวิญญาณนะคะจากวัฒนธรรมหรือจากหลายๆประเทศนะคะได้หมดเลยถ้าจะช่วยให้เขาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณค่ะ All right, thank you, Aj.Andre. And so a bit more basics. This is something that New Agers might say. They might say, I'm spiritual, not religious. Aj.Andre. ค่ะแล้วก็ที่เราอาจจะต้องโน้ตเอาไว้นะคะคือว่าชาว New Age นะคะหรือผู้ที่มีความเชื่อแบบ New Age เนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีความเชื่อในทางจิตวิญญาณคือ I am spiritual นะคะมีความเชื่อทางจิตวิญญาณแต่ว่าไม่ใช่ religious I'm not religious ก็คือเขาไม่ได้นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งค่ะ Okay, thanks. Let's learn some more. Everything must be balanced. Aj.Andre. Thank you ค่ะอาจารย์ Andre New Age Basics นะคะคือพื้นฐานความเชื่อของชาว New Age นะคะก็คือว่าทุกอย่างเนี่ย must be balanced ทุกอย่างจะต้องมีความสมดุลนะคะโลกและจักรวาลนี้นะคะเป็นอยู่ด้วยพลังงานและพลังงานทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยจะต้องดำรงไปด้วยความสมดุลพอดีค่ะ Everything is spiritual energy. และทุกอย่างนั้นเป็น spiritual energy คือเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณทั้งหมดนะคะเขาจะมองข้ามแค่ภายนอกเท่านั้นนะคะเขาจะมองเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเป็นเรื่องของพลังงานทั้งหมดเลยค่ะ The outer reality is a reflection of the inner energies. นะคะดังที่ point ที่2นะคะทุกอย่างเป็น spiritual energy ทุกอย่างนะคะเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะโลกแห่งความเป็นจริงที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพสะท้อนนะคะของพลังงานภายในของมนุษย์1คนนะคะ And humans can manifest what they want. ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเชื่อแล้วว่าทุกอย่างเป็นพลังงานนะคะแล้วโลกความเป็นจริงภายนอกนั้นนะคะเป็นภาพสะท้อนของพลังงานภายในของในตัวมนุษย์แต่ละคนนะคะดังนั้นเนี่ยมนุษย์ก็สามารถที่จะ manifest คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ฮอตฮิตเลยนะคะ manifest คือปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมนะคะคืออธิษฐานเพื่อให้สิ่งที่ต้องการอยู่ภายนั้นเนี่ยออกมาเป็นความเป็นจริงได้นะคะ And New Agers believe in spiritual human potential and limitless possibility. ค่ะอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำหรับตัวเองรู้สึกว่าน่าสนใจสำหรับ New Age ก็คือว่าอันนี้น่าสนใจมากๆเลยคือเขาเชื่อใน spiritual human potential นะคะศักยภาพของมนุษย์ทางจิตวิญญาณนะคะแล้วก็ limitless possibility ความเป็นไปได้ที่ไม่มีขีดจำกัดก็คือเชื่อว่ามนุษย์สามารถที่จะเข้าถึงการตื่นรู้หรือการตรัสรู้ทำได้ภายในตัวของมนุษย์เองด้วยตัวของมนุษย์เองค่ะ Okay. I've included this slide because in the past, when I'm talking about New Age, many of my students say, "Ooh, teacher, are New Agers hippies?" Aj.Andre. ค่ะความแตกต่างระหว่าง New Agers แล้วก็ Hippies นะคะเมื่อก่อนชัญญาเองก็ไม่เข้าใจถึงความแตกต่างเนาะคิดว่าเขาคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้ว New Agers กับ Hippies นั้นเนี่ยเขามีความแตกต่างกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะโอเคค่ะอาจารย์ Andre. So I went on to explain, but I decided to help teach more about this
before you ask the question. So what is the difference between New Agers and hippies? Let's compare. Okay, so you ask me this question. No. I'm just repeating the title of the slide. We're gonna look at the information side by side. Okay, New Agers have ordinary looking lifestyles. They have a house, a car, a business. They live in a family or they're single, and usually urban living with other people, towns and cities. อาจารย์ชัญญา ค่ะคือ New Agers นะคะดังที่เราได้เรียนมาจนถึงจุดนี้นะคะเขาเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะแต่อย่างไรก็ดีเขาก็ยังมีชีวิตนะคะปกตินะคะคือเขาก็ยังทำงานนะคะยังมี ordinary lifestyles ยังมีวิถีชีวิตนะคะมีไลฟ์สไตล์แบบธรรมดาพื้นฐานนะคะแบบที่มนุษย์ทั่วไปพึงจะมีก็คือมีบ้านมีรถมีธุรกิจนะคะมีครอบครัวหรืออาจจะเป็นโสดนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองอย่างนี้นะคะก็คือไม่ใช่ว่าเขาเป็นจิตวิญญาณไปจนไม่ได้มีชีวิตทางโลกก็คือเขามีทั้งสองอย่างควบคู่กันไปค่ะ On the other hand, hippies, they have an alternative lifestyle. So it's minimalist, and they live together in communes, and they like to live in nature. อาจารย์ชัญญา โอเค hippies แต่ว่าถ้า hippies นะคะเขาจะมี alternative lifestyle มีวิถีชีวิตแบบทางเลือกแบบที่แตกต่างออกไปนะคะก็คือจะใช้ชีวิตอย่างสมถะที่สุดเลย minimalist นะคะแล้วก็ live together ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะใน communes นะคะในชุมชนของเขานะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติค่ะ But there's more. New Agers embrace wealth creation and material gains. อาจารย์ชัญญา ค่ะแล้ว New Agers นะคะเขาก็ยังอย่างที่บอกเนอะชีวิตเขาก็คือทั้งทางวัตถุด้วยแล้วก็ทางจิตวิญญาณด้วยนะคะก็ยังแสวงหาทรัพย์สมบัตินะคะ wealth creation ก็ยังสร้างทรัพย์สมบัติสะสมทรัพย์สมบัติรวมถึงmaterial gains นะคะวัตถุต่างๆที่จะมาอำนวยความสะดวกนะคะเขาก็ยังมีการแสวงหาตรงนี้อยู่นะคะ And hippies, they generally reject wealth creation and material gains. นะคะส่วน happy hippies โอเค hippies happy hippies โอเคเขา reject นะคะปฏิเสธเลยไม่เน้นในเรื่องของการสะสมทรัพย์หรือการแสวงหาทั้งวัตถุนะคะหรือ wealth creation การสร้างทรัพย์สมบัตินะคะทรัพย์สินใดๆแล้วก็ material gains การสะสมวัตถุใดๆคือ reject ปฏิเสธเลยนะคะไม่รับค่ะ Hippies were called counterculture because they were so different to normal Western culture. อาจารย์ชัญญา ค่ะแล้วก็ hippies นะคะก็บางทีก็จะได้รับการเรียกว่าเป็นผู้ที่ countercultures คือ Okay. And New Agers are similar to most Western people in that they are individualists. นะคะอย่างไรก็ดี New Agers ก็มีความ individualist นะคะเป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยนะคะใช่ค่ะคือมีแนวเป็นของตัวเองค่ะ Hippies, though, they're collectivists, so it's all about sharing and living together as a group, which is not a typical Western value. นะคะ that's why they are called that they cultures Yeah. คือ hippies เนี่ยเขาจะ collectivist ก็คือเป็นกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน collectivist ก็คือเป็นมนุษย์ที่เป็นอยู่ด้วยกันเป็นชุมชนนะคะแต่ว่า New Agers เนี่ยคือ individualist คือทำอะไรได้ด้วยตัวเองคนเดียวใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ Okay, so on that note, we have a little bit of history for you to find out how this came about. อาจารย์ชัญญา Okay. Yep. That's the next slide. So a brief history of New Age, because new means new, right?
So on the Western time scale, 1950s, 1960s, and 1970s. So that's starting 70 years ago. Eastern spiritual ideas, in the 1950s, Eastern spiritual ideas and teachers reached the Western world. Ajahn Chanya? ค่ะ brief history นะคะประวัติศาสตร์ brief โดยย่อนะคะของ New Age นะคะคือในช่วงของ 50s นะคะในยุค 50s นะคะ Eastern spiritual ideas ความคิดทางจิตวิญญาณของชาวตะวันออกเนี่ยได้เข้าไปในโลกของตะวันตกและมีอิทธิพล And in the 1960s, the hippie society begins. They blend Eastern and Western ideas into new spiritual belief systems. นะคะแล้วก็ในยุค 60s นะคะก็เป็นยุค so the time period is around like boomers. Yes, that's right. When they were the baby boomers were kids and teenagers. Yeah. During this time. It might have been hippies. Yes. Okay. ยุค 60s นะคะก็คือเป็นยุคที่เขาเรียกว่าเป็น hippie society เลยนะคะมีหลายๆท่านเนี่ยนะคะก็คือเรียกว่าถ้าตอนนี้ชัญญาอายุ30กลางๆเนี่ยก็เป็นยุคคุณตาคุณยายยังสาวเนาะก็จะเป็นยุคฮิปปี้นะคะได้เริ่มขึ้นนะคะเขาก็ได้เบลนด์นะคะคือรวมนะคะความคิดแบบตะวันออกเข้ากับระบบความคิดความเชื่อแบบจิตวิญญาณนะคะคือเรียกว่ารับเอาความคิดทางจิตวิญญาณของชาวตะวันออกเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบความเชื่อของโลกตะวันตกเลยนะคะ All right, but then in the 1970s, the hippies declined, but New Ages came about. They adapted hippie beliefs into their own spiritual systems. แล้วพอถึงยุค 60s แล้วใช่ไหมคะก็คือรับความคิดแบบทางจิตวิญญาณแบบตะวันออกปุ๊บมาที่ยุค 70s นะคะความเป็นฮิปปี้ก็ได้ลดความนิยมลงนะคะแล้วก็ New Agers ค่ะก็ได้ป๊อปปูล่าขึ้นมานะคะชาวตะวันตกก็ใช้แล้วก็เชื่อแนวความคิดแบบ New Age มากขึ้นค่ะ So I hope this helps illustrate that New Age is a new Western worldview, and it's a big mixture of different ideas. Ajahn Chanya? ค่ะดังนั้นเราจะเห็นว่าความคิดแบบ New Age นะคะเป็นความคิดแบบทางจิตวิญญาณที่คล้ายๆผสมผสานรวมนะคะความคิดทางจิตวิญญาณหลายๆแบบเข้าด้วยกันรวมถึงรวมเข้าไปในความคิดดั้งเดิมของแบบตะวันตกด้วยนะคะ All right. And what about New Age views on the universe? To New Ages, the universe is basically kind and wants to help people. นะคะมุมมองของ New Age นะคะต่อจักรวาลนี้นะคะเขาจะเชื่อในเรื่องของพลังจักรวาลพลังธรรมชาติแบบนี้นะคะเขาเชื่อว่าจักรวาลเนี่ยใจดีค่ะแล้วก็ต้องการจะช่วยเหลือมนุษยชาติค่ะ And the universe can be understood and utilized by humans. แล้วก็จักรวาลนะคะหรือพลังจักรวาลนะคะสามารถเข้าใจได้แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้คือเกื้อกูลกับมนุษยชาติได้ค่ะ Okay, here's how. Astrology. Yes ดังที่เราเห็นในภาพนะคะ astrology ก็คือดาราศาสตร์นะคะก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะคะที่ชาว New Age นะคะใช้ติดต่อเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลแล้วก็พลังภายในตัวเองเพื่อทราบถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในแล้วก็สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายนอกตัวเองสามารถทำนายอดีตปัจจุบันอนาคตอย่างนี้ได้เป็นต้นค่ะ And mediumship. mediumship ก็คือร่างทรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาว New Age เขาก็เชื่อในเรื่องของดาราศาสตร์นะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะการร่างทรงก็คือผู้ที่สามารถที่จะ
channel เนาะเหมือนกับได้รับสารได้รับข้อมูลจากโลกจิตวิญญาณแล้วก็พลังจักรวาลได้ค่ะ Spirit channeling. yes นะคะเหมือนที่เกริ่นไปนะคะในของ mediumship นะคะ spirit channeling ก็คือการได้รับข้อความจากทางโลกจิตวิญญาณนะคะอาจจะเรียกว่าเป็นการผุดรู้ก็ได้หรือว่าผุดรู้ภายในมนุษย์คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็หรืออาจจะได้สัญญาณจากธรรมชาติหรือพลังจิตวิญญาณรอบข้างนะคะเป็นข้อมูลที่เข้ามาที่ภายในตัวของมนุษย์คนนั้นทำให้ได้รับทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าหรือสิ่งที่ควรทำณขณะนั้นๆเป็นต้นค่ะ Witchcraft. yes แม่มดนะคะ witchcraft ก็คือการใช้เวทมนต์นั่นเองค่ะ Okay. And the law of attraction. นะคะแล้วเขาก็ New Age เขาก็ยังเชื่อในเรื่องของ law of attraction แน่นอนเนาะเพราะเขาเชื่อในเรื่องของพลังจักรวาลแล้วก็ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยมีพลังจิตวิญญาณอยู่นะคะเขาก็เลยเชื่อในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะ It's really popular in New Age now. Don't you agree, Aj.Andre? I totally agree ค่ะ Okay, but what about humanity? What are we? As far as New Age is concerned. So, people have spiritual potential. Aj.Andre? ค่ะมุมมองของชาว New Age ที่มีต่อมนุษยชาตินะคะแนวความคิดที่เขามองมนุษย์นะคะคือเขามองว่ามนุษย์นะคะมี spiritual potential คือมีศักยภาพทางจิตวิญญาณค่ะ Okay, they have a divine nature. แล้วก็เชื่อว่าภายในตัวมนุษย์นะคะมีเขาเรียกว่ามีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในตัวมนุษย์ค่ะ And they are part of the supernatural. แล้วเขาก็เชื่อว่าพลังทางจิตวิญญาณเหล่านี้นะคะมีอำนาจเหนือธรรมชาติใช่ค่ะเรียกว่ามนุษย์สามารถที่จะมีอำนาจเหนือธรรมชาติได้ค่ะ And people can have spiritual gifts. แล้วก็เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยสามารถที่จะมีความสามารถนะคะทางจิตวิญญาณได้อย่างเช่นเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ถ้าจะมีใครที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้หรือว่าเป็นร่างทรงได้อย่างนี้เป็นต้นเขาก็มองว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติธรรมดาและเกิดขึ้นได้ค่ะ And humans are capable of higher states of consciousness. และเขาก็เชื่อว่ามนุษย์สามารถที่จะ enter เข้าไปสู่นะคะ state สภาวะนะคะทาง consciousness คือการรับรู้นะคะการตื่นรู้ที่สูงขึ้นไปได้ค่ะ And a big factor is unconditional love. It's a human superpower. yes แล้วก็ที่น่ารักของชาว New Age นะคะเขาเชื่อว่าพลังอำนาจที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ของมนุษย์เนี่ยนั่นก็คือความรักแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็มีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังจิตวิญญาณที่เชื่อมกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสรรพสิ่งทั้งหลายเนาะก็เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเราสามารถรักซึ่งกันและกันได้อย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะ And there's more. Science and the spirit are co-creating new things all the time. แล้วก็ So ยัง not just one thing. Both. Aj.Andre? Yeah, this is very interesting and very open-minded of them. Yeah, คือ Co-creating. Yeah, co-creating นะคะมาจากกริยา co-create นะคะคือสร้างสรรค์ร่วมกันนะคะคือ New Age เขาเชื่อว่าวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็จิตวิญญาณนะคะสามารถที่จะ co-creating เนาะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆร่วมกันได้ตลอดเวลาค่ะ Okay. And
human beings can tap into that energy and take control of the process. นะคะแล้วก็เชื่อว่ามนุษย์นะคะพวกเรานะคะมีศักยภาพมีความสามารถที่จะ tap into นะคะเชื่อมเข้าไปนะคะกับพลังงานนั้นนะคะพลังงานของการสร้างสรรค์ร่วมกันระหว่างทางโลกและทางธรรมเนี่ยนะคะแล้วก็ take control ควบคุมกระบวนการนั้นได้ค่ะ The perfect life is a blend of science, spirit, conscious, and subconscious. Aj.Andre? Wow amazing นะคะเพราะฉะนั้นชีวิตที่สมบูรณ์แบบในมุมมองของชาว New Age นะคะเขาเชื่อว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะคะก็คือเป็นการผสมรวมตัวกันของวิทยาศาสตร์นะคะจิตวิญญาณนะคะจิตสำนึกแล้วก็จิตใต้สำนึกค่ะดังที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าข้างนอกเคลื่อนไหวข้างในหยุดนิ่งหรือว่าทางโลกและทางธรรมสามารถไปด้วยกันได้หยาบกับละเอียดทำงานร่วมกันได้ตลอดเวลาค่ะ Thanks. That's a lot of info. And these are New Age practices. This is what they actually do. We have spiritual progress in the middle. What things can they do? Meditation, yoga, psychology, and consulting their spirit team or higher powers. Aj.Andre, can you please elaborate? Certainly ค่ะ Aj.Andre นะคะ New Age practices นะคะก็คือวิธีปฏิบัตินะคะหรือแนวทางปฏิบัติแบบ New Age มีอะไรบ้างนะคะก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป้าหมายก็คือเพื่อให้ได้รับ spiritual progress ความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการนั่งสมาธิเนาะ meditation นะคะการเล่นโยคะ yogaนะคะรวมถึง psychology นะคะจิตวิทยานะคะซึ่งเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์เนาะเพราะว่า New Age เขารับทางวิทยาศาสตร์แล้วก็โรคจิตวิญญาณเนี่ยเอามารวมกันอย่างพอเหมาะพอดีนะคะรวมถึงถ้ามีคำถามข้อสงสัยใดๆเนี่ยเขาก็จะเข้าไปสู่นะจิตวิญญาณภายในของตัวเองนะคะเพื่อเชื่อมกับ Spirit Team นะคะทีมถ้าเป็นภาษาไทยของเรานะคะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินทีมผู้เลี้ยงผู้รักษาทีมเทวดาประจำตัวอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีมงานในโลกจิตวิญญาณนะคะเพราะว่าเขาเชื่อว่าเรามีผู้เลี้ยงผู้รักษามีเทวดาประจำตัวที่คอยคุ้มครองแล้วก็ชี้นำเรานะคะรวมถึง higher powers นะคะพลังของจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือขึ้นไปที่ท่านคุ้มครองปกปักรักษาและชี้นำเราอยู่ค่ะ All right. And there's more. So additional practices that will help for New Ages is things like soul healing. Aj.Andre? ค่ะแล้วก็สิ่งที่เขาทำเพิ่มเติมนะคะก็จะมี soul healing นะคะการเยียวยาทางจิตวิญญาณค่ะAnd Kundalini, a system of awakening chakras. Aj.Andre? Kundalini นะคะก็เป็นanother practice เนาะเป็นวิธีปฏิบัติอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือเป็น chakra awakening นะคะคือการทำให้จักระในร่างกายนะคะตื่นรู้ขึ้นมาเพื่อให้พลังงานภายในสมดุลแล้วก็เชื่อมกับพลังงานภายนอกได้นะคะ And also spiritual discipline, like rules that they might follow. Vegan diets, plant medicine, and alternative medicine instead of Western medicines that might have side effects, that kind of thing. Aj.Andre? ค่ะแล้วเขาก็ยังมีกฎทางจิตวิญญาณหรือว่ามีวิถีที่เขาปฏิบัตินะคะอย่างเช่นทานวีแกนนะคะทานเจนะคะplant medicine นะคะการใช้ยาสมุนไพรนะคะจากพืชนะคะรวมถึง alternative medicine อื่นๆก็คือการใช้ยาที่เป็นจากทางเลือกอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่สารเคมีหรือว่าทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียวค่ะ Thank you. And here's a slide all about the law of attraction. We've made it one slide because Aj.Andre and I think that it really is a huge part of New Age, especially nowadays.
So here are some quotes. You make your own reality. So it different from other worldviews. In Christianity, God made reality, and in atheism, the universe is just real. But you make your own reality. Can you please explain more, Aj.Andre? ค่ะคือชาว New Age นะคะเขาเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเขาก็เชื่อในศักยภาพทางจิตวิญญาณของมนุษย์ด้วยว่ามนุษย์สามารถที่จะเข้าถึงพลังเหนือธรรมชาติหรือพลังทางจิตวิญญาณการตื่นรู้หรือการตรัสรู้ธรรมเนี่ยได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่า you make your own reality คุณสร้างความเป็นจริงหรือโลกของคุณความเป็นจริงของคุณได้ด้วยตัวคุณเองนะคะก็อาจจะแน่นอนว่าแตกต่างจากคริสเตียนนะคะที่ท่านเหล่านั้นเชื่อว่าพระเจ้าท่านสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เอเธียสที่เชื่อในจักรวาลแต่ว่าเชื่อในทางในแง่ของการจับต้องได้พิสูจน์ได้นะคะแบบนั้นค่ะ I have a question ค่ะ Aj.Andre so Yes. In the atheist worldview do atheists also believe that you make your own reality as well? No. They say that we could try to interpret reality with our brains, but my reality is the same as your reality. They say that like grass is grass and the sky is blue, and food you can eat. They say that it doesn't matter who you are. The facts of the universe are consistent to everybody. Does that answer your question, Aj.Andre? So New Age believe that they can make their own reality starting from the balancing the energy or manifesting first. What about atheists? So do they share the same common beliefs in this? I think that the only thing common about them is that humans have some control over their life. But the difference is in atheism, only the 3D physical natural world can be manipulated or changed. So if somebody wants a house, well, they have to build it out of wood and things like that, and they have to talk to people to make it happen, pay money to make it happen. But I think the New Age story is different. I think you can explain it better than me. Can you please explain how it works, Aj.Andre? Thank you so much ค่ะ Aj.Andre I love your example yes คือถ้าเป็นชาวเอเธียสคือผู้ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะสมมติว่าเขาอยากจะซื้อบ้านหรือสร้างบ้านเขาก็จะมองทุกอย่างในแง่ของโลกภายนอกนะว่าโอเคฉันก็ต้องทำงานหาเงินใช้สมอง2 มือ1 สมอง2 มือในการหาเงินนะเพื่อสร้างบ้านนะคะหรือซื้อบ้านนะคะเขาก็จะมองในแง่1 สมอง2 มือแต่ว่าถ้าเป็นชาวNew Age นะคะก็จะเริ่มนั่งกับตัวเองอันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะทุกท่านคือนั่งคุยกับตัวเองแล้วก็อาจจะนั่งสมาธิหรือว่าจินตภาพก่อนเริ่มจากภายในตัวเราพลังงานภายในตัวเราแล้วก็ใช้จินตนาการนะคะเพราะเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะแล้วก็เชื่อในเรื่องของพลังจิตวิญญาณก่อนว่าถ้าเรานึกเห็นเป็นภาพได้แล้วเดี๋ยววิธีการจะมาอย่างนี้เป็นต้นก็คือถ้าเป็นNew Age ก็อาจจะโอเคนั่งกับตัวเองแล้วก็จินตนาการก่อนว่าโอเคฉันอยากได้บ้านแบบนี้แบบนี้แล้วก็คล้ายๆอธิษฐานจิตว่าเรียกพลังด้านบวกของตัวเองต่างๆขอให้พลังด้านบวกภายในตัวฉันเนี่ยนะแล้วก็ความที่ฉันคิดดีพูดดีทำดีที่เป็นพลังงานที่เชื่อมกับจักรวาลทุกอย่างเนี่ยช่วยให้ฉันเนี่ยเหมือนกับว่าได้บ้านหรือซื้อบ้านได้เดี๋ยวอาจจะมีคนดีๆมาเสนอแบบบ้านดีๆหรือว่ามาช่วยในจุดนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือแตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าNew Age เขาก็จะเรียกว่าใช้พลังบุญ
พลังบุญพลังจินตนาการนะคะที่เชื่อมกับพลังด้านบวกทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเพื่อให้บ้านหลังนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาแต่ว่าถ้าเป็น Atheist คือเขาเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็โลกภายนอกแล้วก็1 สมอง 2 มืออย่างเดียวเขาก็จะเน้นลงมือทำเลยอย่างนี้นะคะโอเคหวังว่าเป็นการเปรียบเทียบที่พอจะทำให้ทุกท่านเห็นภาพนะคะโอเคคือถ้าเป็นเนาะสรุปอีกที Atheist เขาก็จะ1 สมอง 2 มือไปเลยนะคะลงมือปฏิบัติไปเลยในโลกกายภาพแต่ว่าถ้าเป็น New Age เนี่ยก็จะคล้ายๆกับผู้ที่เชื่อในเรื่องของพลังงานจิตวิญญาณหรือว่าพลังบุญหรือว่าจินตนาการแล้วก็คิดด้านบวกว่าอ๋อฉันได้บ้านแล้วเรียบร้อยคิดในใจก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วก็จะดึงดูดให้คนที่เขาจะมาช่วยสร้างบ้านนะคะในช่างดีๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือผู้ที่จะให้ยืมเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมาช่วยเขาอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเขาก็จะเชื่อในเรื่องของการลงมือทำด้วยเช่นกันนะคะคือ New Age เนี่ยจะคือทั้งทางหยาบและละเอียดไปด้วยกันส่วนถ้าเกิดทาง Atheist เนี่ยก็คือจะเน้นของทางหยาบทางโลกกายภาพอย่างเดียวค่ะหยาบหมายถึงกายภาพค่ะโอเค And I've got a little bit more to say about the difference between an atheist material worldview and the New Age worldview. It's a little bit to do with this picture here. I love money and money loves me. It's from a woman named Pia Ingrid, who is seems to give New Age type help to people. This is so New Age and this is so me. So remember how worldviews don't only tell people how to act or motivate people to act. It's a lens to view the world or to interpret the world as well. Ajahn Chanya? ค่ะเป็นวิธีการมองโลกนะคะมุมมอง world view ก็คือเหมือนกับเลนส์ที่เราใช้ในการมองโลกและสิ่งต่างๆนะคะอย่างนี้ค่ะคล้ายๆกับตัวอย่างที่ยกไปเมื่อสักครู่นี้ในเรื่องของการซื้อบ้านหรืออยากได้บ้านนะคะถ้าเป็นชาว New Age ถ้าพูดถึงเรื่องเงินบ้างนะคะอย่างที่เราเชื่อว่าเราเชื่อในพลังที่มองไม่เห็นใช่ไหมคะแล้วคือทุกอย่างมันเริ่มจากโลกภายในของเราก่อนถ้าสมมติว่าเขาอยากได้เงินเขาก็จะมีการใช้ affirmation พูดกับตัวเองพูดกับโลกภายในว่าฉันรักเงินและเงินก็รักฉันอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ตัวเองก็ใช้นะคะเป็นการแสดงความขอบคุณกตัญญูต่อเงินนะคะแม้ว่าตอนนี้คือ New Age เชื่อว่าแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีเงินอยู่ในมือแต่ถ้าคิดเป็นภาพขึ้นมาได้นะคะสร้างเขาเรียกว่าพลังงานของเงินนะคะในทางบวกเนี่ยภายในใจของเราก่อนโอ้ฉันรักเงินเงินรักฉันแล้วก็กล่าวขอบคุณแล้วก็ทำความรู้สึกเหมือนว่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ในโลกภายนอกใช่ไหมคะเพราะว่าโลกภายนอกเป็นผลสะท้อนของโลกภายในจะมีเหตุการณ์มหัศจรรย์ทางจิตวิญญาณและจักรวาลที่จะทำให้มีเหตุให้เขาได้เงินอย่างนี้เป็นต้นค่ะนี่คือยกตัวอย่างที่ค่อนข้างจะชัดเจนของชาว New Age ค่ะคือทั้งทางหยาบและละเอียดนั้นควบคู่ไปด้วยกันโดยเริ่มจากโลกภายในแล้วก็ทางละเอียดก่อนค่ะ As I was saying, it interprets. You can use your worldview to interpret what's happened to you. So, if an atheist wins lotto, they think, well, it's just random chance. But if a New Age person wins lotto, they say, yes, I brought the money to me. Ajahn Chanya? Yes ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งชัดเจนเช่นกันนะคะอย่างเช่นถ้าชาวAtheist นะคะผู้ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์และโลกกายภาพอย่างเดียวนะคะเขาถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลนะคะเขาก็จะคิดว่าอ๋อมันเป็น random chance มันเป็นเรื่องฟลุกมันเป็นเรื่องบังเอิญนะคะเพราะว่าเขาจะมองทุกอย่างตามแค่ในเรื่องของทางกายภาพแต่ว่าถ้าเป็น New Age นะคะผู้ที่เชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็พลังงานก็จะเชื่อว่าอ๋อเพราะฉันรู้สึกดีกับเงินเพราะฉันมีพลังบวกในตัวเยอะฉันน่ะดึงดูดโชคดีโชคลาภนั้นเข้ามาค่ะเขาจะเชื่อในพลังงานที่สดใสพลังงานด้านบวกพลังงานของความกตัญญูในโลกภายในของเขาก่อน
แล้วเขาก็เชื่อว่าเขานั่นแหละเป็นคนที่ดึงดูดโชคลาภเข้ามานะคะAnd another on the downside, if an atheist materialist say if their house was struck by lightning and it burned down and they lost their house, they say, well, that's just random chance. But if a new age person house burned down the same, they would interpret that in a different way. Like maybe their inner vibrational world was too low at the time, and they can do better next time. Ajahn Chanya? ค่ะแล้วก็อีกตัวอย่างนึงนะคะถ้าสมมติว่ามีเรื่องไม่ค่อยโอเคเกิดขึ้นอย่างเช่นบ้านโดนฟ้าผ่า เป็นต้นนะคะชาวเอเทียสผู้ที่เชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็จะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่มันก็คือเกิดขึ้นมาอย่างนั้นเองนะคะแล้วก็ New Age ก็จะเชื่อว่าแสดงว่าพลังงานโลกภายในฉันต้องไม่โอเคแน่ๆเลยใจฉันหมองฉันก็เลยไปดึงดูดให้ฟ้าผ่าบ้านฉันอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ขอเพิ่มนะคะ like I would like to add that in terms of Buddhist they would think that it's karmic retribution right แล้วก็ถ้าเป็นชาวพุทธเนาะก็จะ deep ลึกไปกว่าNew Age อีกสเต็ปหนึ่งนะคะก็คือว่าจะเชื่อว่าพวกเราอย่างตัวเองก็เป็นNew Age ก็จริงนะคะในหลายๆมุมมองแต่ก็คือเป็นชาวพุทธด้วยก็คือจะเชื่อว่าเป็นวิบากกรรมเก่าคือชาวพุทธก็จะเชื่อเลยว่าเป็นวิบากกรรมเก่าที่เป็น karmic retribution ที่ทำให้บ้านโดนฟ้าผ่าหรือไฟไหม้นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะเป็นเลเยอร์เนาะเอเทียจะเชื่อแค่โลกกายภาพว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่ฟ้าผ่าบ้าน New Age ก็จะเชื่อว่าเพราะโลกภายในฉันขมัวแน่ๆเลยไปดึงดูดเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคให้มาเกิดกับบ้านฉันส่วนถ้าเป็นชาวพุทธนะคะพวกชาวพุทธเนี่ยก็จะเชื่อนะคะชาวพุทธเราก็จะเชื่อในเรื่องของบาปบุญนะคะในอดีตชาตินะคะเพราะฉะนั้นก็จะดิบลึกขึ้นไปว่าเป็นกรรมเก่าว่าเราเคยอาจจะไปทำอะไรไว้ในอดีตก็เลยถึงเวลาวิบากกรรมส่งผลค่ะ Thank you. I hope that explains to everybody the meaning of the law of attraction. Anything to add there, Ajahn Chanya? Lovely. I think it's clear ค่ะ Okay. What's next? Oh, we've still got an arrow on the screen. Let me see if I can change that. It's kind of cool. Kind of cool. Kind of cool. See if I can clear all the recording. Yeah, got it. Looks like I've got a pin though. I don't like this pin. Okay. Anyway, let's see if I can press the buttons. Views on the future of humanity. If you paid attention to the atheist presentation, there was the word evolution. And when you have evolution by itself, it means, fish, amphibian, reptile, ape, human. But we're talking about spiritual evolution, which is different. Ajahn Chanya? ค่ะแล้วก็มุมมองของชาว New Age นะคะต่ออนาคตของมวลมนุษยชาตินะคะก็คือ spiritual evolution วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณค่ะ And this word is used by New Age people. Here is a book cover by Richard Ferguson, The Story of Human Spiritual Evolution. Ajahn Chanya? ค่ะหนังสือนะคะของคุณ Richard Ferguson นะคะเรื่องราวของวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของมนุษย์ Okay. What have we got? Honey, it's given me a bit of a problem here. So this book reflects New Age point of view and worldview. As far as I'm aware. Okay. Spiritual evolution. Humanity is making progress through conscious and unconscious manipulation of energy.
yes exactly ค่ะอาจารย์เรขอบคุณนะคะมนุษยชาตินะคะกำลังสร้างความก้าวหน้านะคะทางจิตวิญญาณเนี่ยนะคะรวมถึงจริงๆแล้วคือทั้งทางหยาบและละเอียดเลยนะคะผ่าน conscious and unconscious manipulation of energy คือการควบคุมบังคับพลังงานทั้งที่เรารู้ตัวในระดับจิตสำนึกแล้วก็ในระดับ unconscious คือจิตไร้สำนึกหรือจิตใต้สำนึกซึ่งจะมี unconscious กับ subconscious คือหมายความว่าอย่างดังที่ได้เรียนทุกท่านไปว่า New Age นะคะเขาเชื่อในเรื่องของการ co-create นะคะการสร้างสรรค์ร่วมกันระหว่างทางหยาบและละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่ามนุษย์เนี่ยสามารถควบคุมนะคะ manipulate นะคะควบคุมพลังงานนะคะในโลกภายในแล้วก็โลกภายนอกนะคะเพื่อสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ค่ะ And humanity is evolving itself spiritually. It means that unlike in the atheist materialist view where animals just evolve because of random nature, humanity has a direction to move in, which is higher. Aj.Andre? So they believe that humanity is ascending all the time, higher and higher spiritually all the time. Yes, คือ atheist เขาก็จะเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็น New Age เนี่ยก็คือสิ่งที่แตกต่างก็คือว่า New Age เนี่ยเขาก็เชื่อว่ามนุษยชาตินั้นเนี่ยกำลังมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณตลอดเวลาเลยคือถ้ารักษาโลกภายในให้สมดุลให้พอดีนะคะจิตก็คือจะขึ้นที่สูงขึ้นได้ตลอดเวลามีการพัฒนาจิตได้ตลอดเวลา I have a question ค่ะอาจารย์ Andre Sure. In terms of the different beliefs between the New Age and the atheists, so because atheists don't believe in the spiritual. Most atheists don't believe in anything spiritual. Okay, so they don't have the concept, or they do not focus on or don't believe in spiritual evolution, right? That's right. They believe in evolution of our bodies and brains, but not our spirit. นะคะก็ชัดเจนนะคะถ้าเป็น atheist นะคะผู้ที่เชื่อในโลกกายภาพอย่างเดียวหรือวิทยาศาสตร์นะคะเป็นหลักเนี่ยท่านก็จะเชื่อในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของสมองและร่างกายนะคะเป็นหลักนะคะอย่างเดียวไม่ได้มี element ของเรื่องของจิตวิญญาณนะคะโอเคค่ะ yes thank you So in the end it means that humans are becoming something greater than what we are now. This is so positive. Yeah. นะคะ Okay. โอเคดังนั้นเนี่ยชาว New Age เขาเชื่อว่าเนื่องจากมนุษยชาติมีพัฒนาการทางจิตวิญญาณเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลาถ้ารักษาโรคภายในให้สมดุลพอดีนะคะดังนั้นเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีขึ้นจนถึงเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราทางจิตวิญญาณได้ค่ะได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะI agree with you, Aj.Andre. It does sound positive. Yeah. The next point is that the next age is the age of Aquarius, according to many New Age video makers. So the age of Aquarius. So that's supposedly an age where in general, the whole world becomes more enlightened, you could say, spiritually. It's a very positive future for humanity. Aj.Andre? ค่ะนะคะดังที่ได้กล่าวไปนะคะชาว New Age เนี่ยเชื่อว่าจิตวิญญาณของมนุษยชาตินะคะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตลอดเวลานะคะถ้ารักษาให้สมดุลนะคะดังนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่ายุคต่อไปนะคะก็คือเรียกว่าเป็นยุคของ Aquarius ของชาวราศีกุมนะคะ
นั่นคือว่าเป็นยุคที่มนุษยชาตินั้นเนี่ยจะมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณเนี่ยเสมอเหมือนกันนะคะเป็นยุคที่ผู้คนจะเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็เชื่อมต่อกันได้และสร้างสรรค์ร่วมกันได้ค่ะ So eventually everyone will realize they are one with the universe, and there are other phrases that can encompass this, such as the source. Aj.Andre, can you please elaborate? Thank you ค่ะ Aj.Andre นะคะดังนั้นเนี่ยในท้ายที่สุดแล้ว eventually นะคะทุกคนก็จะจะตระหนักว่าพวกเขาเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวของกันและกันด้วยนะคะคือ oneness นะคะความเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะระหว่างมนุษย์ด้วยกันแล้วก็กับจักรวาลด้วยค่ะ yes Okay. So here are some differences between Christian and New Age. It's important to mention because it's not all understanding. Sometimes there are differences in opinion, which can make it hard for the two worldviews to meet, live together, pray together. Aj.Andre? ค่ะแล้วก็มีข้อแตกต่างนะคะระหว่าง New Age แล้วก็ชาวคริสเตียนนะคะเมื่อหน้าเพจสักครู่นี้อาจารย์เรย์ mention the source นะคะคือ New Age นะคะเขาเชื่อว่ามีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวมนุษย์นะคะซึ่งเรียกได้หลายๆชื่อด้วยกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีหลักใหญ่ใจความคือเขาเชื่อว่ามีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่ภายในมนุษย์และมนุษย์ก็สามารถเข้าถึงพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นเนี่ยเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์คนอื่นๆนะคะที่ก็สามารถมีพัฒนาทางจิตวิญญาณจนเป็นมนุษย์ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วก็เชื่อมต่อกับจักรวาลได้นะคะเป็นเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้เสมอเหมือนกันเลยค่ะและนี่คือความแตกต่างกับคริสเตียนนะคะซึ่งคริสเตียนเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะเชื่อว่าพระเจ้าท่านเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงสร้างมนุษย์ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีความคิดที่แตกต่างกับ New Age อย่างไรอีกค่ะ Okay let's see the Here are some examples. Only God is divine. That includes Jesus. นะคะ But in New Age, everyone is divine. Aj.Andre? Yes นะคะดังที่กล่าวไปว่าชาว New Age นั้นเชื่อว่ามนุษย์แต่ละท่านแต่ละคนนั้นเนี่ยมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในแล้วมนุษย์เนี่ยมีศักยภาพทางจิตวิญญาณที่จะเข้าถึงนะคะ tap into พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็คือมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ได้ทั้งหมดเลยแต่ว่าชาวคริสต์นะคะท่านเชื่อว่าเฉพาะพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ค่ะ And only Jesus, but also maybe some special people, some saints, had spiritual gifts. But in New Age, anyone can have spiritual gifts. ค่ะชาวคริสต์ก็เชื่อนะคะว่าเฉพาะพระเยซูเจ้านะคะพระเยซูแล้วก็เซนส์นะคะจะเป็นนักบุญท่านอื่นๆเท่านั้นที่มีความสามารถทางจิตวิญญาณค่ะในขณะที่ New Age เชื่อว่ามนุษย์ทุกๆคนเลยค่ะมีสามารถที่จะมีความสามารถทางจิตวิญญาณหรือพลังเหนือธรรมชาติได้ค่ะ Supernatural power without God is suspicious. But in New Age, supernatural power is a sign of progress. Yes นะคะชาวคริสต์นะคะท่านเชื่อว่าพลังนะคะเหนือธรรมชาติพลังวิเศษต่างๆโดยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าเนี่ยหรือคือที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเจ้านั้นเนี่ยน่าสงสัยเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้มีพลังพิเศษไม่จริงมั้งหรือว่าเอ๊ะต้องมีการสอดแทรกจากฝั่งดาร์กแน่ๆเลยอะไรแบบนั้นนะคะเขาจะเชื่อว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์และวิเศษนั้นเนี่ย
เป็นของพระเจ้าหรือมาจากพระเจ้าแล้วก็นักบุญต่างๆอย่างเดียวนะคะในขณะที่ New Age เนี่ยเชื่อว่าพลังเหนือธรรมชาตินะคะพลังวิเศษต่างๆเนี่ยเป็นสัญญาณของความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณและมนุษย์แต่ละคนก็สามารถมีพลังวิเศษนี้ได้ค่ะ And you must have learned this if you were on episode 2. Very important in Christian worldview. People need Jesus to save them. But on New Age, people can save themselves. นะคะนี่ก็เป็นความแตกต่างอีกประการหนึ่งค่ะชาวคริสต์เชื่อว่าพวกเขาต้องการและต้องอาศัยพระเยซูนะคะในการช่วยชีวิตพวกเขานะคะพาให้เขามีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะแต่ว่าถ้าเป็นชาว New Age นั้นเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนค่ะสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองรวมถึงยกระดับตัวเองคุ้มครองตัวเองได้ในทางจิตวิญญาณและพาตัวเองเข้าไปสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วก็การตรัสรู้ธรรมได้ค่ะ Okay, I hope this helps the audience understand a bit more between Christian and New Age because many New Age people do believe in God of some kind and Jesus. Aj.Andre? ค่ะนะคะก็ค่ะชาวคริสต์ก็เชื่อในเรื่องของพระเยซูแล้วก็นักบุญต่างๆแต่ว่า New Age ก็คือเชื่อในศักยภาพทางจิตวิญญาณของตัวเองแล้วก็ของมนุษย์ท่านอื่นๆAll right. Did you have a question? Yeah, I find it very interesting because New Age, like Aj.Andre mentioned, that they are individualistic. They believe in the human potential in terms of the spiritual gifts and the supernatural powers within them in order to gain enlightenment and soul awakening. And they are also very kind because they believe that universe is kind and human beings all have the same supernatural powers and soul awakening ability. So we are all oneness, essentially. And they believe in human potential, which is something that I am very interested in and believe in also. So thank you, Aj.Andre. Believe it or not, we've come to the end of the formal lecture. So it's question time. So if you have any questions about New Age, please ask Aj.Andre and I'll help if you need me to. Yes. อาจารย์เรย์บอกว่าเชื่อหรือไม่ว่าวันนี้นะคะสื่อการเรียนการสอนของเรานะคะได้แสดงไปหมดแล้วค่ะถึง Q&A time แล้วนะคะเซสชันของการถามตอบค่ะนักเรียนที่น่ารักของเราทุกท่านเลยนะคะทางทุกช่องทางเลยนะคะมีคำถามใดบ้างนะคะเกี่ยวกับ New Age นะคะถามเข้ามาได้เลยค่ะรวมถึงคำถามเกี่ยวกับเซสชันที่ผ่านมาด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ I have a question already from Pravud. Thank you for your question. Would you mind to go back to New Age concepts and then give a quick brief on how differences on each divine, supernatural, higher state, and unconditional love. Is it supernatural potential or human potential? May I just add one thing? As far as I believe, I think that New Agers say that human potential is supernatural. But Aj.Andre, I'm going to bring us to the page and then we can get more answers. So let's find it. ค่ะก็ขอ elaborate นะคะขอขยายความนะคะว่าในมุมมองของ New Age นั้นนะคะ human potential ศักยภาพของมนุษย์ทางจิตวิญญาณก็คือ supernatural potential ศักยภาพหรือความสามารถในเรื่องของพลังเหนือธรรมชาตินั่นเองค่ะเป็นสิ่งเดียวกันนะคะคือมนุษย์เนี่ยนะคะมีศักยภาพในการ
เข้าถึงการตื่นรู้นะคะในโลกภายในของตัวเองซึ่งการตื่นรู้นั้นก็คือรวมถึงศักยภาพนะคะและความสามารถทางสิ่งที่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเป็นพลังพิเศษเช่นเดียวกันค่ะโอเค Okay, so the Aj.Andre, have you given a quick brief on each of these ones? Divine nature, supernatural gifts, higher states, and unconditional love? I did ค่ะ Oh, thank you. I don't speak Thai, so I don't know. So, is it supernatural potential or human potential? My answer was that in New Age, human potential is supernatural. You can't just use the physical world and your physical brain. You got to use your spirit. But what do you think, Aj.Andre? ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย spiritual potential นะคะศักยภาพหรือความสามารถนะคะทางจิตวิญญาณนะคะก็คือเป็นสิ่งที่เป็นศักยภาพของมนุษย์ทุกคนนะคะนั่นคือพลังพิเศษต่างๆนะคะอย่างเช่น spiritual gifts การเป็นร่างทรงการสื่อวิญญาณได้การมองเห็นโลกวิญญาณการคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเชื่อมต่อกับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในแล้วก็ภายนอกตัวด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นศักยภาพทางจิตวิญญาณของมนุษย์ก็คือพลังเหนือธรรมชาตินั่นเองซึ่ง New Age เชื่อว่าเข้าถึงได้แล้วก็มีได้นะคะ Are you ready for a new question, Aj.Andre? I'm ready ค่ะ Okay. Do the New Age have anything that they call religions for themselves? What do you think, Aj.Andre? I think that they say I'm Buddhist, right? But I know I'm not sure about what other people think, but personally, I think that during the time of the Lord Buddha, I think Buddhism could be seen as New Age beliefs as well, because the Buddha was so cool, right? He was, to me, he was like the first ever rebel, spiritual rebel as well, because he broke the norm and he believed in human potential. The supernatural powers, which of course I think that he focused on spiritual progress, making spiritual progress, and he believed that human beings possibly had the potential to attain that. And also he consulted and studied from various teachers and masters and gurus, and but essentially he came to the realization that balance was the key. Balance is the key, and everything that a human being needed in terms of spiritual progress is within human being already through meditation, through the middle way meditation. Essentially. That's a great answer. Would you be able to explain all of that in Thai for our audience and for the question asker, Manok? Thank you, Aj.Andre. มีท่านใดอยากแปลไหมคะที่พูดไปนะคะโอเคก็ประมาณว่าในมุมมองของชัญญาเองเนี่ยเราเป็นชาวพุทธแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้คือมุมมองของตัวเองนะคะว่าในยุคที่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านกำลังแสวงหาโมฆะธรรมเพื่อบรรลุธรรมอะค่ะท่านเองก็มีมุมมองแบบ New Age คิดว่าจริงๆในยุคนั้นเนี่ยท่านก็ถือว่าท่านก็มี New Age belief เหมือนกันเพราะว่าท่านออกจากวังท่านมาศึกษาสัจธรรมความเป็นจริงด้วยตัวเองใช่ไหมคะท่านไม่ได้เชื่อในระบบหรือว่าอาจจะไม่ได้ทำตามระบบของระบบชนชั้นนะคะวรรณะในอินเดียอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วท่านก็ปรึกษาผู้รู้นะคะ
อาจารย์หลายๆท่านจนในที่สุดแล้วท่านก็ได้มานั่งสมาธินะคะด้วยตัวเองแล้วก็เข้าถึงธรรมภายในตัวของท่านเองเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเนี่ยเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์นะคะในการเข้าถึงการตรัสรู้ธรรมแล้วก็การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยด้วยตัวมนุษย์เองแล้วในที่สุดก็คือด้วยสมาธิทางสายกลางนะคะท่านก็บรรลุธรรมด้วยตัวของท่านเองค่ะซึ่งอันนี้เป็นคอนเซปต์ของ New Age เลยก็คือเชื่อว่ามนุษย์แต่ละคนนั้นเนี่ยมีศักยภาพในการบรรลุธรรมได้ด้วยตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยศาสนาพุทธถ้ามองในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีแนวความคิดเหมือน New Age เลยนะคะประมาณนั้นค่ะเพียงแต่ว่า New Age ในยุคนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นชาวพุทธอย่างเดียวเขายอมรับนะคะแล้วก็ปฏิบัติแนวความคิดความเชื่อทางจิตวิญญาณจากหลากหลายวัฒนธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นชาวพุทธไปเลยนะคะเพราะว่าเขาก็เปิดรับการปฏิบัติวิธีปฏิบัติแบบจิตวิญญาณใดๆก็ตามที่เขารู้สึกว่ามันจะทำให้โลกภายในของเขาตื่นรู้ค่ะซึ่งไม่ใช่เป็นแนวแบบพุทธอย่างเดียวนะคะอันนี้หมายถึง New Age ในยุคปัจจุบันOkay. Yes. Great. Thanks, Aj.Andre. Well enough. Yeah, I like the comparison you made between the Buddha being a person who learned many different spiritual ideas himself and reached enlightenment. Maybe that's a little bit how New Agers see themselves today, Aj.Andre. Yes. That's why I love the Buddha so much. He's so cool. He was such a cool individual. I know, like I grew up in like devout Buddhist family, so we did not essentially use the word coolness with the Buddha, but to me, he was such a cool individual. I just want to add a little bit more to answer Manov's question about I call New Age a worldview and not a religion because I think that religions usually have a set of rules to follow. Well, have we lost Aj.Andre? Aj.Andre, you're back. I'm back. Great. I thought I lost you. Okay. I wouldn't be doing very well without a translator. I was just saying I call New Age a worldview, not a religion, because religions have some set rules that everyone should follow. But as far as I understand it, New Age doesn't have set rules. There's nothing strict about it. It's like a collection of views without rules. But what are your thoughts, Aj.Andre? I agree with you ค่ะอาจารย์ Andre ค่ะคุณมานพค่ะคือว่าอย่างที่เราอธิบายไปบางประการนะคะอย่าง New Age เนี่ยถ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยเขายังเหมือนกับว่ายังมีวิธีปฏิบัติทางจิตวิญญาณเนี่ยจากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เหมือนเป็นชาวพุทธอย่างเดียวนะคะเขาเชื่อเรื่องจิตวิญญาณแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ดีลึกขนาดเชื่อในเรื่องของการแสดงผลของกรรมคือจริงๆ New Age เนี่ยเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมด้วยเพียงแต่ว่าข้อมูลความรู้ของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลึกขนาดชาวพุทธที่ได้มีโอกาสศึกษาการแสดงผลของกรรมหรือรายละเอียดของกรรมต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยอย่างแน่นมากแล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยยึดถือปฏิบัติแบบศีล 5อย่างนี้เป็นต้นเพราะเรารู้ว่าถ้าเราผิดศีล 5อย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันจะมีผลมันจะมี karmic consequences karmic retribution ตามมาแน่นอนแต่ว่าอย่าง New Age เนี่ยเขาเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมแต่ยังเชื่อแบบหลวมๆแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเขาเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมโลกนี้โลกหน้าแต่ว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้แสดงตัวหรือไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นคนที่นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ถือศีล 5อย่างจริงจังเหมือนชาวพุทธเราที่ดีลึกเข้าไปแล้วว่าถ้าผิดศีล 5เนี่ยมีผลมาแน่นอนของเขาก็อาจจะยังหลวมๆกว่าแม้ว่าเขาจะเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณหรือกฎแห่งกรรมก็ตามนะคะและเขาก็ยังปฏิบัตินะคะแนวความคิดนะคะมีวิธีคิดมีวิธีปฏิบัตินะคะทางจิตวิญญาณเนี่ย
ของวัฒนธรรมอื่นๆด้วยก็คือไม่ได้เป็นของศาสนาใดศาสนาหนึ่งหรือวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งอย่างเดียวค่ะ Thanks, Ajahn Chanya. And then we have another question from NMI. What's the goal of life of the New Ages? And I mean the extreme goal. First of all, I'm going to direct you to a previous slide about, I think it's the first page. So goal, to gain soul awakening and enlightenment through spiritual practices on various different cultures. But maybe the concept of enlightenment is different in New Age compared to Buddhism. Ajahn Chanya, would you like to give your thoughts? ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของชาว New Age นะคะด้วยความที่เขาก็ยังรับนะคะความคิดและวิถีปฏิบัติทางจิตวิญญาณเนี่ยจากหลายๆวัฒนธรรมเข้ามาด้วยกันนะคะแต่ว่าหลักใหญ่ใจความ essentially แล้วเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วก็การตรัสรู้ธรรมหรือการเข้าถึงธรรมนะคะผ่านรูปแบบวิถีปฏิบัติจากหลายๆวัฒนธรรมในขณะที่ชาวพุทธเราเนี่ยคือเชื่อตามแนวพระพุทธเจ้าเลยว่าโอเคศีล 5นะทานศีลภาวนาแบบนี้คือจะมีกฎเกณฑ์ชัดเจนนะคะ So does it mean that maybe the Buddha, when he was not fully enlightened yet, he was a New Age, basically? I think he was a rebel Hindu, possibly. Possibly. Yeah, it's like trying to find his way forward spiritually. I guess he tried to do what they told him to do. They said, gain enlightenment, gain liberation. And he said, okay, I tried everything, but it's not working, so I'll try my own way. But I think New Agers think that what they've got is good enough to reach it. And when we talk about soul awakening and enlightenment, essentially they mean freedom, right? Liberation. That's one thing in common between Buddhism, New Age, and Christianity. Everyone needs freedom in the end. ค่ะนะคะแล้วก็soul awakening คือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วก็การตรัสรู้ธรรมเนี่ยคืออันนี้คือเป็นสิ่งที่บุคคลที่เชื่อในเรื่องของพลังงานพิเศษหรือโลกจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนชาวพุทธเรานะคะหรือ New Age เนี่ยเขาเชื่อคือเขาอยากที่จะมีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วก็พัฒนาการทางจิตวิญญาณเพื่อที่จะหลุดพ้นจากกรอบกรงขังหรือว่าอะไรที่มันยึดโยงในทางความเป็นความทุกข์นะคะแต่ว่าทั้งคริสเตียนทั้งชาวพุทธแล้วก็ New Age ก็จะมีวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันไปนะคะจริงๆแล้ว I see that New Age because they're like liberal, right? They're open-minded, so they still practicing various ways spiritually. Yes. Certainly. I would leave the room for a little bit and I'll be back. So I would love you to elaborate and interact with our audience for now. Naka. I will be away for about three minutes. Okay. I will do my best. Okay. All right. It's just you guys and me. If you can understand me, that's great. If otherwise, Ajahn Chanya will be back soon. So just to finish off the question about soul awakening and enlightenment, I think New Age got the idea of enlightenment from Buddhist ideas, but they adapted it to Western ideas because Westerners love pleasure. They love beautiful things. They love tasty food and a nice house and a nice car. So New Age says you can have all of those things and have spiritual enlightenment at the same time.
but to them, enlightenment is not just the end, as far as I'm aware. Like in Buddhism, enlightenment lets you enter nibbana forever. But I don't know if New Agers think that when they're enlightened, that they stop their minds at nibbana. Aj.Andre, I hope she has already explained that. So another question from Manok. He says, thank you, Kap. How about the material center for New Age, like the church or the chapel? Well, religions have churches and chapels and temples, but New Age doesn't normally, because it's an individual thing. New Agers, because it's a new thing, people got information. People practice New Age by reading New Age books, and nowadays by going to New Age websites and New Age YouTube videos and buying New Age products. But I mentioned that there is a connection between Christianity and New Age. And in Christianity, you have a church, you know, the tall building with the steeple. Some churches have become New Age because they are very open-minded about what the universe is, what God is, and what salvation is. Oh, Aj.Andre, you're back. Thank you, Ka. I'm back. I was just trying to explain that, trying to answer a question about what is the material center for New Age. I was trying to say that in general, they don't have a center, but some churches have been adapted to become extremely open-minded. So New Agers would find it very comfortable to be in them. But it's not something I know much about, so I can't comment any more about that. Mm-hmm. Yeah, I think that from what I have witnessed and observed, I think that, as you mentioned, Aj.Andre, New Agers are individualistic. So most of the time, or oftentimes, they practice their spirituality at home and pretty much all the time, anywhere. So they might not have an actual physical center. ค่ะก็ wow, Pra would ask, who is the new age leader? All right. Okay. Would you like to try and answer that question? You first. Gentlemen first. Oh, okay. Okay, then we'll get to the question before that. So, who is a New Age's leader? As I said, New Age is, I consider, a worldview, not a religion. Religions normally need a leader, but worldviews don't need a leader. Worldview is a view. So, but among New Age, because New Age is something that you practice and do all the time, and the information about New Age is propagated through social media, including YouTube, that different New Age people have influencers, or what do you call them? Content producers that are very popular. So they are like mini leaders, if that makes sense. There is no one big leader, but there are many interesting personalities who have interesting content. Aj.Andre, can you elaborate?
ค่ะคือด้วยความที่ New Age นะคะเป็น belief เป็นความเชื่อนะคะดังนั้นไม่ได้เป็นรูปแบบของศาสนาหรือว่าลัทธินะคะดังนั้นก็จะเป็นอะไรที่อาจจะ flexible นะคะอาจจะยืดหยุ่นกว่านะคะแล้วก็ถ้าส่วนตัวที่สังเกตเนี่ยในยูทูบค่ะก็จะมี New Age Influencers ค่อนข้างมากนะคะผู้ที่มีความเชื่อแบบ New Age ก็จะไปติดตาม YouTube Channel นะคะหรือช่องทางต่างๆของ New Age Influencers ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ดังที่ได้คุยกับอาจารย์อันเดรเมื่อสักครู่นี้นะคะสถานที่ที่ชาว New Age มารวมตัวกันก็ค่อนข้างที่จะน่าจะเป็นเฉพาะกลุ่มแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยที่ได้สังเกตแล้วก็ได้ทำรีเสิร์ชมาเนี่ยยังไม่ได้มีสถานที่เขาไม่ได้มีสถานที่ที่เหมือนชาวพุทธไปวัดหรือว่าชาวคริสต์ไปโบสถ์แบบนั้นนะคะเพราะว่าในความคิดความเชื่อในหมู่ผู้ที่เชื่อหรือมีความคิดแบบ New Age เนี่ยก็มีความคิดความเชื่อที่หลากหลายนะคะเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เฉพาะตัวค่อนข้างสูงนะคะแล้วเขาก็สามารถที่จะปฏิบัตินะคะอาจจะนั่งสมาธิเล่นโยคะนะคะทานเจอย่างนี้เป็นต้นนะคะได้ที่บ้านนะคะทำได้ที่บ้านแล้วก็ทุกที่เลยเพราะเขาเชื่อว่าพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังจิตวิญญาณพลังความสามารถพิเศษทางจิตวิญญาณและการเข้าถึงธรรมหรือการมีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยคืออยู่ในโลกภายในของตัวเองแล้วก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลาตลอดเวลานะคะดังนั้นเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพื่อมาทำกิจกรรมทางจิตวิญญาณร่วมกันแบบนั้นนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะติดตาม New Age Spiritual Leaders อาจจะไม่ได้มี leader เป็นผู้นำคนใดคนหนึ่งนะคะแต่ว่าจะมีเป็น New Age Influencers ก็คือทางโซเชียลมีเดียเป็นหลักค่ะ Thank you, Ajahn Chanya. We have a question earlier from Gay MMI. Does it mean New Agers are still a seeker for the path to the ultimate goal? I would say that they are definitely a seeker for the path to the ultimate goal, even though I think that they basically might be following the same path as Buddhists in Thailand. Similar, but they use different words for everything because Westerners are different people with a different language than Thais. Ajahn Chanya? ค่ะอาจารย์อันเดรเชื่อว่าวิธีปฏิบัติแล้วก็แนวความคิดของชาว New Age นะคะบางกลุ่มนะคะก็จริงๆมีวิธีปฏิบัติคล้ายๆกับชาวพุทธในเมืองไทยนะคะคือเขาจะเชื่อในเรื่องของทางโลกและทางธรรมทางหยาบและละเอียดควบคู่ไปด้วยกันนะคะอย่างเช่นคอนเซปต์ธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ New Age เขาก็มีความเชื่อแล้วก็วิธีปฏิบัติแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะส่วนเขาเป็นซีเกอร์แน่นอนนะคะคือเป็นผู้ที่กำลังแสวงหาการเข้าถึงธรรมแล้วก็ความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณอันนี้คือใช่แน่นอนเหมือนกับชาวพุทธเราค่ะส่วนใน New Age ใน New Agers เองเนี่ยในกลุ่มของผู้ที่มีความคิดความเชื่อแบบ New Age เองก็มีหลายๆกลุ่มนะคะบางท่านอาจจะมีความสุขดีแล้วกับstate กับภาวะกับระดับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเขาอาจจะมีความสุขแล้วบางท่านก็อาจจะยังค้นคว้าที่จะเข้าดีลึกขึ้นไปค่ะSo yes, I was just explaining that among the New Agers there are also different group of people, right? So some might be happy with their spiritual progress already, and some might still be diving deeper as well, essentially. That's right. Who knows? Maybe there are New Agers out there who will encounter Buddhism and what might call themselves Buddhist one day because they are open-minded. นะคะ Ajahn Chanya? Yes, I agree ค่ะอาจารย์เรย์เพิ่มนะคะว่านั่นหมายความว่าก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ต่อไปนี้นะคะหรือในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีผู้ที่มีความคิดความเชื่อแบบ New Age นะคะทั่วโลกที่เขาอาจจะ
ต้องการ dive deeper การเชื่อมลึกหรือการลงลึกถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยที่อาจจะมาลองศึกษาแนวความคิดของพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธแบบดีฟลึกขึ้นไปอีกใช่ไหมคะอย่างเช่นเขาเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือการเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วเนาะ New Age นะคะเขาอาจจะลองให้โอกาสตัวเองมาศึกษานะคะเรื่องของกฎแห่งกรรมการเวียนว่ายตายเกิดในแบบที่ดีฟขึ้นลึกขึ้นละเอียดขึ้นตามแนวทางของพระพุทธเจ้าก็ได้เช่นกันค่ะเป็นไปได้สูงมากค่ะ Thanks, Aj.Andre. And yeah, no worries, Kay from Inilai. We're happy to answer the questions. We have a new question from Manop. Do the New Age have any philosophy they taught, like what we call Buddhism is a philosophy rather than a religion? Who is the New Age following now? That's two questions. As for the first question, I'm sure if all New Age people won't say, I am religious or I follow a religion. And if you say, is it a philosophy? I think they'll say, yeah, for sure. Any thoughts, Aj.Andre? ค่ะนะคะดังนั้นนี่นะคะอย่างที่เราคุยกันว่า New Agers นะคะท่านเรียกตัวเองว่าเป็นบุคคลที่เชื่อใน spiritual คือเป็น I am spiritual ฉันมีความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ but I'm not religious แต่ฉันไม่ได้นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยวิธีปฏิบัติของชาว New Age นะคะก็จะหลากหลายนะคะยังหลากหลายมีหลากหลายรูปแบบนะคะแต่อย่างไรก็ตามหลักใหญ่ใจความก็คือเป็นการปฏิบัติที่จะเพิ่มนะคะความสามารถทางจิตวิญญาณหรือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะนั่นเองซึ่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะในมุมมองของชาว New Age เนี่ยวิธีที่วัดได้อย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่ามีความรักในตัวเองมีความรักในธรรมชาติมีความรักในโลกและจักรวาลรวมถึงมนุษยชาติเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพราะมองว่าพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน Aj.Andre คะ I'm saying that and one indicator that New Agers possibly use to measure the soul awakening is to measure whether they have more unconditional love toward themselves and other people, you know, humanity as a whole, and also the nature and the universe. Yeah. Okay. Okay. Is a philosophy they might follow? Philosophy they might follow. I think that they believe in themselves. Essentially, they believe in human spiritual. Wow. Yeah. Aj.Andre, I think you just answered Anop's second question. Who is the New Age following now? Maybe they're following their inner selves or their inner heart or spirit. What would you say, Aj.Andre? Exactly. This is similar to Kundalini as well. And to me, Kundalini or the chakra energy awakening is very similar to what I've been practicing, that is to meditate, to reach the inner bodies. Very, very similar, but we're not going to go into details here. คุณมานพถามว่าแล้วใครเป็นคล้ายๆเป็นใครที่ชาว New Age นะคะตามนะคะหรือว่ามองว่าเหมือนกับว่า follow ใครอย่างเงี้ยนะคะตัวเองค่ะหลักๆคือตัวเองเนาะก็คือ themselves because ชาว New Age เชื่อมั่นก็คือเหมือนชาวพุทธนะคะแต่ว่าของชาวพุทธเราเนี่ยจะชัดเจนว่าเป็นพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าของเราท่านก็เชื่อมั่นในศักยภาพความเป็นมนุษย์ในการเข้าถึงการตรัสรู้ธรรมภายในตนเองใช่ไหมคะส่วนตัวเนี่ยมองว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นตัวอย่างของบุคคลที่ยอดเยี่ยมมากในเรื่องของความเชื่อมั่นศรัทธาในศักยภาพความเป็นมนุษย์แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในการเข้าถึงธรรมของมนุษย์นะคะแน่นอนว่าถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านสร้างสมบารมีเนี่ยมาข้ามภพข้ามชาตินับชาติไม่ถ้วนซึ่งท่านเองก็มีไอดอล
และไอดอลของท่านก็คือพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะในกลับอื่นๆนะคะก็เรียกว่าท่านมีไอดอลคือพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ I'm saying that our current Buddha the Buddha Siddhartha Gautama he's my idol and also like as a Buddhist we know that he's been before he became enlightened he had accumulated merit through various form of wholesome good deeds like over lifetimes and who inspired him of course other Buddhas right so he saw the previous Buddhas and he got inspired and what did those amazing beings our old Buddhas our previous Buddhas believe they believe in the previous Buddhas as well and essentially the Buddhas what do they believe in my opinion they believe in human potentials within themselves essentially right นะคะแล้วก็พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยท่านก็จะมีไอดอลก็คือพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลพระพุทธเจ้าท่านเชื่อมั่นในอะไรก็คือเชื่อมั่นในศักยภาพของภายในตนเองใช่ไหมคะว่าเราสามารถเข้าถึงการบรรลุธรรมได้ด้วยตัวเองโดยที่มีความเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆซึ่งเปรียบประดุจเหมือนรุ่นพี่เนี่ยท่านทำได้ถ้ารุ่นพี่ทำได้เราก็ทำได้เช่นเดียวกันและศักยภาพทุกอย่างก็มีอยู่ในตัวเราแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ย New Age ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเขาอาจจะด้วยความที่เขายังไม่ได้มาเป็นชาวพุทธเขาไม่ได้แบบว่าเชื่อแล้วก็ยกพระพุทธเจ้ามาเป็นไอดอลอย่างชัดเจนเพราะว่าเขาก็ยังมีการปฏิบัติที่หลากหลายอยู่นะคะเขาแต่ว่าที่คล้ายๆกับชาวพุทธก็คือว่าเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ในเรื่องโลกภายในของตัวเองว่าเขาสามารถที่จะไปถึงการตรัสรู้ธรรมหรือว่าไปถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้ด้วยตัวเองด้วยโลกภายในของเขาเองค่ะดังนั้นถามว่าเขาติดตามใครก็คือติดตามตัวเองเป็นหลักรวมถึงอาจจะติดตามชาว New Age ท่านอื่นๆที่ก็มีวิธีปฏิบัติคล้ายๆกันค่ะ Thanks, Ajahn. Oh, looks like we're out of questions just now. Out of question. Oh, We've run out of questions. Could I express my gratitude towards Pravud Ka? He said that thanks for sharing Aj.Andreas and also Anumodhana, thank you Aj.Gratik who translated and gave additional information that fulfilling and beautiful in I feel so blessed. Thank you so much, Sokha. Okay. Yes. If we can help you further, we would love to นะคะ so ถ้าใครมีคำถามอีกนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะรวมถึงคำถามของEP ที่แล้วด้วยนะคะ so Aj.Andre คะ basically within our world people who believe in spirituality include Christians, New Agers, and Buddhists. And many more. Many more, yes. Definitely. Many more, yes. Yep. Okay. Yeah. Everyone except atheist materialists probably believes in something spiritual. ค่ะก็ตอนนี้นะคะถ้าไล่เรียงนะคะแต่ละ EP ที่เราเรียนกันมานะคะก็เห็นว่าจะมีอยู่กลุ่มเดียวเนาะที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องของโลกทางจิตวิญญาณนะคะก็คือชาว Atheist ค่ะ So you might be wondering, audience, why learn about New Agers? If they're so similar to Buddhists, what are we going to propagate to them? So we're going to explore this in future episodes about, how to propagate to all these groups. But it might be a good thing to think about. How can Buddhism or meditation that help New Agers? Is that something you've put your mind to?
Ajahn Chanya? I like to give people freedom because I love freedom myself. So I think that in everybody's life, we go through certain stages of soul awakening and enlightenment ourselves. So essentially, I think that some new agers might be interested to study Buddhism. I believe that because I could say that I was a new ager when I was growing up, even though I grew up in a Buddhist family and a Buddhist country, but because I went to Catholic school for 6 years, and I respect every belief and religion. I see the beauty and the value in every belief and every religion. But essentially, when I have become so sure of the spirit world, of course, I felt more and more drawn towards learning and diving deeper to the core essence of things. And to me, I get what I want to know from Buddhism. Yes. Great. Thank you for sharing your story, Ajahn Chanya. Would you like to repeat that in Thai? Okay. ค่ะก็ตัวเองก็มองว่าตอนที่โตขึ้นมาเนี่ยเราก็เหมือนกับเป็น New Age คือเราจริงๆก็เหมือนค้นหาตัวเองอะนะคะแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อเราได้รู้ว่ามีโลกทางจิตวิญญาณจริงๆนะคะสิ่งที่เราต้องการจะรู้นั้นเนี่ยคือสำหรับตัวเองเนี่ยก็คือเราได้จากในคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็เชื่อว่าชาว New Age นะคะถ้าเขาสนใจที่จะอาจจะเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมอย่างละเอียดมากขึ้นนะคะการเวียนว่ายตายเกิดที่ลึกซึ้งมากขึ้นเนี่ยเขาก็เป็นไปได้ที่เขาก็จะมาศึกษาคำสอนของศาสนาพุทธค่ะแต่ว่าส่วนตัวก็เชื่อว่าNew Agers เนี่ยเขารักอิสระเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความเจริญทางจิตวิญญาณขึ้นมีความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็จะไป practice สิ่งต่างๆเหล่านั้นซึ่งหลายท่านอาจจะมีความสุขกับระดับของตัวเองอยู่ณขณะนี้เขาก็อาจจะไม่ได้แสวงหาต่อหรืออย่างไรก็ตามก็เป็นสิทธิและเสรีภาพของแต่ละบุคคลค่ะแต่ว่าขอสรุปอีกทีว่าอย่างไรก็เชื่อว่าถ้าท่านใดที่อยากจะรู้เรื่องของโลกและจักรวาลหรือว่าโลกจิตวิญญาณนะคะอย่างละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้ที่เขาจะมาศึกษาศาสนาพุทธนะคะแล้วก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันเพราะว่าตามที่ดูในคลิปหลายๆคลิปหลายๆท่านก็กลับไปศึกษาศาสนาคริสต์เช่นเดียวกันค่ะก็เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลI'm saying to our lovely audience that some New Agers go further into Buddhism and also some go further into Christianity as well so it really depends because they're open-minded yeah they're open-minded เพราะว่าเขาเปิดกว้างนะคะแล้วก็รักในการเรียนรู้ค่ะWow. If there's no other questions, it looks like that's it. We have one more question from our lovely admin. Yes, นะคะน้องโอ It's in Thai. In Thai นะคะ How can we build a good relationship with New Ager? Oh, I've got an answer. Would you like me to go first or you, Ajahn Chanya? Gentleman first ค่ะ Well, I think it will be easy because I think Buddhists and New Agers have so much in common, so much to talk about. The trick is knowing that you're speaking to a New Ager, because when you're speaking to Western people, they're not going to say, Sawadee Krap, I'm New Age, because New Agers don't say that.
Ajahn Chanya? Okay. They don't normally say I'm New Age. And how can we know that these people or this certain individual is New Age or New Age? Oh, if they're happy, and then you can just ask, so what do you believe in? You know, they might say, oh, I'm Christian. If you ask any Westerner, I'm Christian, or I'm atheist, or I'm spiritual but not religious. And that person could be a New Ager. So then you can get chatting about things. You'd say, so do you like meditation? Do you believe in the spiritual world? Because a lot of the things you do and the things they do might be similar. Ajahn Chanya? ค่ะก็ถ้าเราไปเจอบุคคลที่เขาอาจจะเล่าให้เราฟังว่าเขาเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณนะ I'm spiritual นะ but I'm not religious แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นผู้ที่นับถือศาสนาใดเราก็อาจจะลองถามเขานะคะเกี่ยวกับdo you meditate คุณนั่งสมาธิไหม do you practice yoga เล่นโยคะไหมอย่างนี้นะคะถ้าเขาตอบว่า yes I meditate I love meditation เราก็มีเรื่องต่อยอดไปได้นะคะอาจจะพูดถึงเรื่องของสมาธินะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ mindfulness ก็คือเป็นแบบสติปัฏฐานหรือว่าเป็นแบบ the middle way meditation การนั่งสมาธิทางสายกลางที่ศูนย์กลางกายแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ลองถามเขาว่าเขานั่งสมาธิแบบไหนนะคะแต่ว่า we must understand that there are many forms of meditation in the West right and also yoga practice because like some they have like a beer yoga Yes. Goat yoga, where goats stand on you while you do yoga poses. Ghost yoga as well. Goat, G-O-A-T. Really? Beer yoga, goat yoga. And what about ghost yoga? Okay. I don't know about that, but remember that if there's an Eastern idea, well, some New Age people have probably adapted it into something new and interesting to Westerners. Ajahn Chanya? ค่ะก็ถ้าเขานั่งสมาธิเราก็ด้วยความที่ New Agers เป็นคนที่ท่านจะ open minded ใจกว้างแล้วก็เปิดกว้างใช่ไหมคะการทำสมาธินะคะก็จะมีรูปแบบที่หลากหลายเช่นที่อาจารย์อันเดรเล่าให้ฟังก็จะมีแบบ goat yoga ก็คือหรือว่าเขาจะนั่งสมาธิกับเล่นโยคะเนาะซึ่งโยคะของเขานะคะค่ะก็อาจจะมีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะชาวตะวันตกเขาจะมีวิธีการที่ทำให้การนั่งสมาธินะคะหรือว่าการเล่นโยคะของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นอย่างเช่นมีหลายรูปแบบอยากจะให้ทุกท่านลองไปเสิร์ชดูบางทีก็อย่างที่อาจารย์อันเดรบอกก็คือมีการให้แพะนะคะมาเหยียบหลังหรือ goat yoga goat on the back right Yeah, goats naturally like to stand on things that are higher than ground level. So when people are doing yoga, goats might just stand on you, and you have to balance yourself and the goat. It takes some control. Maybe they have backache. Maybe, yeah. ก็จะมีการเล่นโยคะแบบให้น้องแพะเนี่ยมาเหยียบหลังอะไรแบบนั้นก็จะมีหลายรูปแบบมากเลยนะคะเราก็โอเคถือว่าเป็นความงดงามทั้งหมดนะคะ Thank you for your question. Is it our heart, Ajahn Chanya? Another question. We have a new question from Prawut to everyone. Ajahn Chanya? He askedนะคะ whether is asking about one's belief or spiritual practices like quite personal, and is it something that we should do or should not do?
is it common or I'll tell you what conventional wisdom is in the West. See, in everyday contexts, like going to the supermarket or meeting other people at school, normally, or at university, we normally we don't talk about two things, politics and religion. But if you are at a temple and a visitor visits you and they're talking to you one-on-one and it's equal, you are equal to them, they feel equal, then it's perfectly fine to ask them because the context is right. โอเคค่ะก็อาจจะขึ้นอยู่กับบริบทของสถานที่แล้วก็พลังงานที่เราได้รับจากบุคคลท่านนั้นนะคะถ้าสมมติว่าเราเจอชาวต่างชาติมาในวัดในสถานที่ปฏิบัติธรรมอันนี้แสดงว่าเขาอาจจะมีความสนใจประมาณหนึ่งหรือระดับหนึ่งในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะก็อาจจะถามเขาได้ค่ะอาจจะต้องดูพลังงานของเขาด้วยแล้วก็ดูบริบทสถานที่เจ้าค่ะbut it's not so it actually depends on each individual. Maybe some might be okay answering and some might feel uncomfortable answering, but then they will tell us, I think, right? And you use your personal judgment. And context matters. If you're talking to a diverse group of people, you don't know if they will share the same belief. So if you have, like, for example, a New Age person in a group of 6 Christians, then it will be hard for the New Age person to say, yeah, I'm spiritual, not religious, in front of the Christian people, because they might feel uncomfortable. But if you're talking one-on-one and there's no power imbalance, it's usually okay. And how you say it matters. You can say, if you're comfortable to say, may I ask what you believe in? So they know that they don't have to tell you if they don't want to. ค่ะก็สรุปแล้วคือขึ้นอยู่กับบริบททางสถานที่แล้วก็พลังงานของท่านนั้นๆที่เราอาจจะสนใจใคร่รู้ที่จะถามท่านนะคะแล้วก็เราอาจจะถามในรูปแบบที่เป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลที่เราต้องการรับทราบนั้นเนี่ยสามารถเลือกที่จะตอบหรือไม่ตอบได้นะคะอาจจะใช้คำถามที่สุภาพนุ่มนวลแล้วก็โอเคถ้าคุณสะดวกใจที่จะตอบนะขอถามนะว่าคุณนับถือศาสนาอะไรหรอหรือคุณมีความเชื่อแบบใดนะคะชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็น่ารักแล้วก็ตรงไปตรงมาถ้าเขาสะดวกใจที่จะตอบเขาก็จะตอบให้เราถ้าเขาไม่สะดวกใจเขาก็จะปฏิเสธอย่างสุภาพค่ะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับบริบทค่ะ I would like to share a story Sure. like a true story that happened to me in Florida, USA. I know the story. ก็เดี๋ยวขออนุญาตเล่านะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือไปอยู่ที่ฟลอริดาที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ขากลับเนี่ยเดินทางกลับคนเดียวนะคะเช้าตรู่เลยก็คือต้องเรียกว่าจองรถแท็กซี่นะคะเพื่อให้มารับที่โรงแรมที่พักนะคะตอนประมาณสักตีสี่ได้ตีสามตีสี่ได้คือเช้าตรู่มากแล้วก็แท็กซี่ที่มารับเราเนี่ยนะคะก็คือเป็นแท็กซี่ท่านเดียวกับที่รับเราเมื่อวันที่เรามาถึงที่รู้สึกจะเป็นที่จอร์เจียใช่แล้วจากที่จอร์เจียเนี่ยชัญญาต้องบินไปที่ LA ซึ่งมันเป็นระยะทางที่ไกลมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะเลทใดๆได้เลยเพราะว่าเป็นไฟล์เช้ามากก็ได้แท็กซี่นะคะเป็นสุภาพบุรุษนะคะผิวสีนะคะก็มารับตอนเช้าตอนแรกก็ลุ้นว่า
พี่เขาจะมารับเราไหมนะคะแต่ว่าพี่เขาก็มาจริงๆเนาะก็มารับเช้าตรู่เลยค่ะประมาณตีสามตีสี่ประมาณนี้นะคะแล้วในระหว่างที่นั่งรถไปด้วยกันเนี่ยเราก็แบบว่าค่อนข้างจะกังวลเพราะว่ามันมืดมากเลยแล้วเราไม่สามารถที่จะมีอะไรให้ผิดพลาดเกิดขึ้นได้เพราะว่านั่นหมายความว่าไฟลท์เนี่ยจะมีปัญหาถ้าเราพลาดไฟลท์นี้เนี่ยมันก็จะมีผลต่อไฟลท์ที่จาก LA กลับมาที่ไทเปแล้วก็ไทเปแบงคอกอีกอย่างนี้นะคะก็ในระหว่างทางก็มืดมากพอเช้าตรู่แล้วก็เงียบมากแล้วก็เป็นเนาะเป็นสุภาพบุรุษนะคะผิวสีเนาะเราก็เห็นในภาพยนตร์อเมริกันเนาะเราก็รู้สึกลุ้นๆว่าก็หวังว่าพี่เขาจะเมตตาเราอะไรแบบนั้นนะคะไม่ทำอะไรให้เราตกใจในระหว่างทางอย่างนี้นะคะในระหว่างทางที่เงียบๆเนี่ยจู่ๆพี่เขาก็ถามขึ้นมาค่ะทุกท่านว่ายูมาจากไหนฉันเนี่ยก็ตอบว่ามาจากเมืองไทยค่ะคือเราเป็นคนพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วแม้ว่าเราก็จะลุ้นๆนิดหนึ่งว่าถ้าเราตอบว่าเรามาจากเมืองไทยเนี่ยพี่เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรก็หวังว่าพี่เขาจะเมตตาสาวน้อยจากเมืองไทยแล้วก็มีมุมมองเกี่ยวกับประเทศไทยในด้านบวกอย่างนี้นะคะพี่เขาก็บอกเหรอมาจากเมืองไทยเหรอแล้วเขาก็หยุดไปนิดนึงเราก็ลุ้นว่าเขาจะถามอะไรต่อหรือพูดอะไรต่อไหมแล้วพี่เขาก็ถามต่อว่ามาจากเมืองไทยก็แสดงว่าเราก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันสิเราก็เป็นคัสซินกันเหรออย่างไรเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอย่างไรพี่เขาก็บอกว่าก็ Tiger Woods ยังไง Tiger Woods เป็นลูกครึ่งไทย I'm telling story about the lovely taxi driver in Florida and then in Georgia. I traveled from Florida to Georgia and from Georgia to Los Angeles, right? นั่นนะคะแล้วก็พี่เขาก็ถามต่อว่าก็ถามใช่ไหมคะว่ามาจากเมืองไทยแล้วก็เราก็ตอบไปว่าใช่มาจากเมืองไทยแล้วพี่เขาก็เลยพูดต่อว่างั้นเราก็เป็นคัสซินกันนะเราก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะเราก็งงว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องอย่างไรพี่เขาก็บอกว่าเป็นเพราะ Tiger Woods ไงเพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งไทยแล้วก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาว่าโอ้โหการถามของพี่เขาถามให้เรารู้สึกเหมือนมีความสุขขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าพี่เขาเมตตาเรานะคะแต่คำถามที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะก็คือพี่เขาพูดต่อค่ะว่ามาจากเมืองไทยอย่างนั้นคนไทยนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมตอนนั้นคือแบบเซอร์ไพรส์มากเลย you from Thailand Thai people are Buddhist right you know what I mean it's like in the middle of nowhere and it was like early in the morning everything was dark and he asked about Buddhism like I was so surprised in such a good way I felt so good because I didn't expect that a taxi driver would ask me about Buddhism แล้วพี่เขาก็ถามต่อว่าโอเคมาจากเมืองไทยเป็นชาวพุทธใช่ไหมแล้วเราก็ตอบว่าใช่เราเป็นชาวพุทธแล้วพี่เขาก็ถามต่อค่ะว่าแล้วชาวพุทธนั่งสมาธิอย่างไร How do Buddhists meditate and I was like whoa you know what I mean พี่ก็ถามเรื่องการนั่งสมาธิค่ะทุกท่านเพราะฉะนั้นอยากบอกเลยว่ามีนะคะเพื่อนมนุษย์ของเรานะคะที่สนใจในเรื่องของการทำสมาธิค่ะอีกเยอะมากเลยแล้วนี่ก็คือเป็นหนึ่งตัวอย่างที่ไม่คาดคิดเลยว่าพี่แท็กซี่ของเราเนี่ยท่านจะสนใจในเรื่องของศาสนาพุทธแล้วก็การทำสมาธิแล้วพี่เขาน่ารักมากๆเลยค่ะเขาก็ไปส่งเราถึงสนามบินเรียบร้อยช่วยขนกระเป๋าอะไรแล้วเราก็แบบว่า I gave special hug to him because he's so great and he made me believe in human potential all the same we all interested in spiritual awakening and soul enlightenment and having progress together spiritually as human beings like I truly believe in goodness and humanity because of what happened to me then ค่ะก็ทำให้เชื่อมั่นค่ะว่ามนุษยชาติอะค่ะท่านยังมีความสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็
การสร้างความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณให้กับตัวเองค่ะแล้วก็เราได้ไปคุยกับพี่ท่านนี้ซึ่งเราไม่คาดคิดเลยว่าพี่เขาจะดูทรงน่าสนใจในเรื่องของการทำสมาธิแต่พี่เขาก็สนใจแล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยค่ะก็อยากจะให้กำลังใจทุกท่านว่าเราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้เพื่อนมนุษย์นะคะมีความสุขทางจิตวิญญาณได้ค่ะYes that's my story if it's a bit long I'm sorry but I enjoy telling this story so much yes I like that story. It's a great example of unexpected positive encounter. Yes this is So why great. I love humanity I love people there's good in everyone and everything yeah but if you study Buddhism then we will learn about stay distant from fools see it's like Buddhism like add more right more information about how to live spiritual life and also how to live happily and successfully in the physical world as well both physical world and spiritual world yes Thank you so much Aj.Andre. You've been a great source of new knowledge that'll help all of our students and me too. Okay, should we have a photo session together? Now is a good time. What should we do, Aj.Andre? Okay, I'll let you lead this time. Okay, I think last time we had the thumbs up. So now, how about mini hearts? Are we ready? I'm sure you know the drill. Mini hearts like this. And we're going to count down. Make sure to put on your biggest smile. Are you ready? 10, 9, 8, don't forget to smile. 7, 6, 5, 4, 3, 2, yin. Great. That's it. Thanks, everybody. Thank you all for being here and spending the time in your morning to learn something new about worldviews. Aj.Andre? ค่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้มาเข้าร่วมเซสชันของเราในวันนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะให้อยู่กันอีกนะคะ stay tuned ในเอพิโซดหน้าด้วยนะคะเราก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ That's right, Aj.Andre. Next episode is episode 5, and it's about the fourth major Western worldview. Just when you thought you understood about worldviews, this next one really turns everything upside down. Aj.Andre? โอเค EP หน้ารับรองว่ามี plot twist แน่นอนนะคะมีเรื่อง twist มีเรื่องที่คาดไม่ถึงแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจที่เราอาจจะรู้สึกว่าว้าวดีใจจังเลยที่ได้รู้ค่ะ All right. Thank you all and have a good day. ขอให้มี Bye-bye. ค่ะบ๊ายบาย Bye.